เราได้มีโอกาสทำงานนะครับอย่างใกล้ชิดกับผู้ผลิตยานยนต์ชั้นนำเพื่อที่จะนำเสนอถึงนวัตกรรมทางเทคโนโลยีนะครับของน้ำมันหล่อลื่นซึ่งถือเป็นหัวใจในการปลดปล่อยขุมพลังที่ดีเยี่ยมของเครื่องยนต์ Yesterday and today, we got to ride the such a warm welcome from the Castrol guests here as well. Yeah.